طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود بنيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود بنيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود وأرى باب سلامي يا زاكي الجود وأرى باب سلامي يا زاكي الجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود يا طراز الكون إني عاشق مستهام يا طراز الكون إني عاشق مستهام مغرم والمدح فني يا مجرى التمام مغرم والمدح فني يا مجرى التمام طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود ต่อเลยนะครูนะ ต่อไปเด็กหญิงไอมี่ซัมเซนค่ะ เด็กหญิงนุจเจบาเลาะเมาะรอบนเวทีเลยค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamuna summa kalla saya'lamun.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.คอแห้งนะครับผมว่าคอแห้งเห็นน้ำแดงแล้วน่าจะชุ่มคอหน้าดูน้ำแดง น่าจะเอามาตั้งบนเวทีสัก3 แก้วนะ ถ้าบนเวทีมันมีน้ำอะไรสีแดงๆมาเป็นสีสันซะหน่อยมันก็คงจะดีนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เด็กหญิงนุชยาบาเลาะเมาะนะคะเป็นคนสุดท้ายของชั้นปีที่6นะคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเริ่มเลยลูกAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا
به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ต่อไปเป็นนักเรียนชั้นปี 7 และปี 8 ของโรงเรียนเราเมื่อกี้ญะซากัลลอฮุค็อยรอนนะคะเซลน้ำแดงก็มานะคะญะซากัลลอฮุค็อยรอนหวานชื่นใจมากชื่นใจมากเลยกับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะใช่ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับกินน้ำชาใต้อาคารมัสยิดของเราน้ำชานี่ผมบอกเลยว่าอย่างกับชาภัตตาคารโอ้โหมาชาอัลลอฮ์นะคะรสชาตินี่สุดยอดเราสั่งมาจากต่างประเทศนะครับผงชานี่ตอนนี้ก็ร้านค้าก็ใกล้จะครบสมบูรณ์แล้วนะครับขาดอีกไม่กี่ร้านครับผมที่มองไปก็ผู้คนเริ่มหนาแน่นละเริ่มทยอยมาจับจ่ายใช้สอยกันละขอเสริมนิดนึงนั้นถ้าท่านไหนที่ได้เข้าไปรับประทานน้ำชาเนี่ยจะเห็นบอร์ดนะบอร์ดเรามีบอร์ดเรียกว่าเป็นแบบให้ดูในเรื่องของค่ายของเราปีที่แล้วในปีที่แล้วเราได้จัดทำค่ายเขาเรียกว่าภาคฤดูร้อนหรือไงครับครูนั่นแหละให้พวกท่านไปดูได้ว่ามีบุตรหลานของท่านอยู่ในนั้นหรือเปล่าใช่ครับมีกิจกรรมอะไรมั่งในนั้นมีบอกอยู่หมดมีรูปอยู่ใช่ค่ะใครจะบริจาคก็เลขบัญชีก็อยู่ด้านล่างรูปเลยใช่ครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับใครสนใจจะบริจาคให้กับมัสยิดของเรานักเรียนของเราได้หมดเลยนะคะหรือเจาะจงเป็นบริจาคเพื่อการศึกษาของนักเรียนของเราก็ได้ครับผมนะคะก็ปีนี้อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะจัดค่ายกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะใหญ่กว่าเดิมอินชาอัลลอฮ์ปีนี้เริ่มแล้วปีหน้าต้องใหญ่ใช่ครับอินชาอัลลอฮ์กดดันผู้จัดสุดๆไปเลยอาจจะล้มงัวสัก10 ตัวโอ้โหเยอะไปค่ะครูลวีเยอะไป10 ตัวนะแล้วในกิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นของปี 7 กับปี 8เราจะมีการแข่งขันกิจกรรมต่อไปนี้นะคะเป็นชั้นกอรีชั้นสุดท้ายของโรงเรียนนะคะเป็นรุ่นนิแล้วก็บังของเรานะคะเมื่อกี้ครู2 คนเขาบอกว่าอยากให้มีอะไรตื่นเต้นนิดนึงนะคะเราก็เลยคิดเมื่อกี้เลยนะสดใครที่อ่านได้ดีที่สุดใช่ไหมใช่ครับดีที่สุดของครูเนี่ยไม่ใช่แค่เสียงดังนะลูกนะทำนองดีสำคัญเลยตัจวิทย์จะต้องถูกต้องเขาเรียกว่ามีเกณฑ์การตัดสินของคุณครูมีเกณฑ์การตัดสินของเรานะคะตัจวิทย์ถูกทำนองได้เสียงดีดังฟังชัดนะคะเดี๋ยวครูให้ครู2 คนช่วยเป็นกรรมการด้วยโอ้โหเขาเรียกได้ว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย100 คะแนนเต็มคือทุกคนมี100 คะแนนเต็มอยู่แล้วจะพลาดมากพลาดน้อยเดี๋ยววันนี้รู้กันเลยนะรู้กันบนเวทีเลยเรียกว่าทดสอบดีกว่านะเป็นการทดสอบดูจากผู้เข้าแข่งขันแล้วนี่ผมว่าเดือดเลยค่ะต่อไปเวทีของเราจะเดือดมากนะคะใช่ครับอาจจะมีไฟลุกก็ได้ตอนนี้ร้อนแล้วแต่ถ้าได้พัดลมเนี่ยมันก็จะเบาลงหน่อยนะปักยังไม่มานะคะปักยังไม่มาผลิตอยู่ปักผลิตอยู่อาจจะไปผลิตอยู่นะคะปักของเราปักไฟไม่ทราบว่าผู้ทดสอบวันนี้พร้อมกันแล้วหรือยังคะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะใช่นะคะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะเอาเนียดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะเนียดอ่านกุรอานสำคัญอย่างยิ่งต้องเนียดเพื่ออัลลอฮฺนะคะไม่ใช่เนียดเอาที่1ถ้าใครไม่บริสุทธิ์ใจเนียดเอาที่1ปุ๊บแป๊กทุกรายนะคะถ้าอ่านแล้วเนียดด้วยกับความบริสุทธิ์ใจเนียดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายความประสบความสำเร็จแก่เรานะคะพร้อมยังพร้อมนะ
ทุกคนมี100คะแนนผิดตรงไหนครูตัดนะคะครับผมว่าจะไม่จริงจังก็ดูจริงจังเกินไปใช่ครับนะเครียดแล้วเครียดแล้วใครได้คะแนนเยอะสุดใครถูกหักคะแนนน้อยที่สุดคนนั้นจะได้รางวัลโบนัสพิเศษอาจจะเป็นแพะ1ตัวอูฐ2ตัวอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์น้ำแข็ง1แก้วอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อน้ำใส่กันเอาเองนะคะใช่ครับโอเคพร้อมนะพร้อมลำดับต่อไปนะคะเด็กชายคอยรุดดีนฉิมฮิรันเป็นผู้ชายคนเดียวในชั้นมาชาอัลลอฮ์มากนะคะที่ทนกับสาวๆได้เรียกได้ว่าเด็กชายคอรุดดีนเป็นผู้เข้าทดสอบคนแรกของเราในวันนี้เป็นผู้เข้าทดสอบคนแรกของเรานะคะเด็กชายคอยรุดดีนต่อไปเด็กหญิงซีนีนซอฮัสซันเชิญนั่งรอบนเวทีค่ะ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات
حاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh นี่เพียงแค่คนแรกนะครับโอ้โหให้คะแนน มาชาอัลลอฮ์ไหมคะ สุดย มา อด ชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ เรียกได้ว่าสร้างมาตรฐานให้คนที่สองเหลือเกิน เป็นการกดดันคนที่สองนะ เป็น คะ การกดดันผู้ทดสอบคนต่อไปอย่างสุด ต่อไปค่ะ เด็กหญิงซีนีนซอฮัสซันลำดับที่ 3 เด็กหญิงไอนุนเลาะเมาะค่ะ เชิญบนเวทีค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الألفافا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ต่อไปนะคะเด็กหญิงฟาริดาและไหมค่ะ และคนสุดท้ายนะคะเด็กหญิงนูรไอนีโตะมิค่ะเชิญรอบนเวทีค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون
النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ไปลำดับสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงนูรไอนีโตะมิค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกอรีของปี 7 แล้วก็ปี 8 ครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาสรุปคะแนนสักครู่หนึ่งนะครับในการรวมคะแนนใช่ครับก็เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ยะฮยาขึ้นมามอบรางวัลให้กับเด็กด้วยนะครับขอเชิญอาจารย์ยะฮยานะคะนะคะผู้ที่ชนะเลิศในการทดสอบนะกอรีปี 7 และปี 8 ของเราเมื่อกี้นะคะเอาคนเดียวพอนะใช่ครับคนเดียวพอได้แก่ใครได้แก่เด็กหญิงนูรไอนีโตมิค่ะขอเสียงตบมือด้วยครับปรบมือเป็นกำลังใจได้นะคะขอเชิญมารับรางวัลนะคะตากล้องนะคะตากล้องพร้อมค่ะตากล้องของเราพร้อมมากนั่งกันระนาวเลยมีติ๊บพิเศษด้วยนั่นมีรางวัลพิเศษจากเสด็จแม่นะคะท่านแม่ทุกคนที่เหลือครับเดินต่อแถวมาเลยครับนักเรียนที่เหลือปี 7 ปี 8 เมื่อกี้ขึ้นมารับรางวัลจากครูยาค่ะทุกคนเลยลูกเด็กชายคอยรุดดีนชิมฮิรันเด็กหญิงซีนีนซอฮาซันเดินมาเลยค่ะมาเลยเด็กหญิงไอนุนเลาะเมาะเด็กหญิงนาซีรีนมูฮัมหมัดอาลีเด็กหญิงฮาน่าจันโสภาเด็กหญิงซีวัตโตมิเด็กหญิงฟาริดาและไหมแล้วก็เด็กหญิงนุชไอนีโตมิครับผมนุชไอนีไม่มีอีกรอบนะคะรวมไปแล้วในนั้นนะลูกโอเคค่ะมีกล้องนะคะมีกล้องมองกล้องได้นิดนึงค่ะคนมอบรางวัลและนักเรียนของเราสู้แดดกันเลยนะคะตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแสดงของเด็กโรงเรียนเดียวอิสลามของเราตั้งแต่ชั้นปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 รวมถึงปี 7 และปี 8 ครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์
ก็ผลงานออกมา ได้ดีเกินคาดนะ ครับผม เรียกว่าดีกว่าตอนซ้อมไว้เยอะถึงเยอะมากๆเลยค่ะก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีกิจกรรมของเราในวันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็สิ่งใดที่ตัวกับผมคุณครูอัสมี่คุณครูอามานะพูดออกไปแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็พวกผมก็ขอมาอัฟไว้ณทีนี้ด้วยนะครับใช่ค่ะก็ผมขอส่งมอบเวทีต่อให้กับอาจารย์ยะฮยาและไหมแล้วก็อาจารย์ทำดานโตมิครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอินอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมาประสบแก่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องการให้คือการได้รับที่ไม่มีวันสิ้นสุดทุกท่านคะมนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาในสภาพที่อ่อนแอต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองเพียงคนเดียวแต่มนุษย์นั้นจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นเพื่อดำรงชีวิตนับตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งสิ้นลมหายใจดังนั้นการให้ความช่วยเหลือระหว่างมนุษย์นั้นถือเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตของมนุษย์แต่หากสังคมใดขาดแคลนหรือไร้ซึ่งการให้ความช่วยเหลือต่อกันแน่นอนสังคมนั้นย่อมล้าหลังและจะเกิดความเสียหายต่างๆตามมาในไม่ช้าเพราะคนส่วนใหญ่มักคิดว่าการให้เป็นสิ่งขาดทุนแต่ความจริงการให้จะนำมาซึ่งความสุขทางด้านจิตวิญญาณแก่ทุกฝ่ายทั้งผู้ให้และผู้รับดังนั้นศาสนาอิสลามจึงได้กำชับแก่บรรดาผู้ศรัทธาให้ความสัมพันธ์ต่อการให้ความช่วยเหลือต่อกันเพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองผู้อื่นและผู้คนในสังคมทั้งหมดและการให้ความช่วยเหลือต่อกันนั้นไม่เพียงสร้างความสุขแก่ชีวิตในโลกนี้เท่านั้นแต่จะนำไปสู่การได้รับความสุขในชีวิตแห่งโลกอันถาวรด้วยเพราะการให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมความดีและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันว่าความดีนั้นทำให้เกิดความสุขผู้ที่ทำความดีนั้นย่อมอยู่ในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าวะตาอาวานูอาลันเบรดีวัตตักวาวาลาตาอาวานูอาลันอิสมีวันอุดวานีความว่าและพวกเจ้าจงช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นคุณธรรมและความยำเกรงและจงอย่าช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นบาปและเป็นศัตรูกันสุเราะห์อันมาอิดะอายะที่2หากเราจะพูดถึงการให้ทุกคนต่างก็คงทราบกันดีว่าการให้สามารถที่จะกระทำได้ในหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเช่นการให้ด้านทรัพย์สินเงินทองอาหารความรู้เวลาการให้ด้านแรงกายแรงใจหรือเรียกว่าการเป็นจิตอาสานั่นเองดังนั้นจิตอาสาจึงหมายถึงจิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจสมัครใจที่พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกายและแรงสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดายเมื่อพบเห็นปัญหาหรือความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับผู้คนเป็นจิตที่มีความสุขเมื่อได้ทำความดีและเห็นน้ำตาเปลี่ยนแปลงเป็นรอยยิ้มอีกทั้งยังช่วยลดอัตราหรือความเป็นตัวตนของตนเองลงได้ดังคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวไว้ว่าคอยรุนนาซีอันฟาอุฮุมลินนาซีความว่า
มนุษย์ที่ดีนั้นคือมนุษย์ที่ทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตตอบรอนีดิฉันคิดว่าการเป็นจิตอาสาสามารถกระทำได้ไม่ยากนักหากเรามาช่วยกันรณรงค์ให้สังคมของเราเริ่มตระหนักในความเสียสละและความมีน้ำใจให้มากขึ้นแน่นอนสังคมของเราก็จะมีความสงบสุขจงสร้างจิตอาสาให้ตนเองครอบครัวสังคมและมนุษยชาติด้วยการนำวิถีแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปอยู่ในวิถีชีวิตสุดท้ายนี้ศาสนาอิสลามไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาแต่ศาสนาอิสลามเป็นระบอบของการดำเนินชีวิตมีคำสอนเชิงให้ทางออกแก่มวลมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสิ้นลมหายใจเป็นระเบียบวินัยที่ควบคุมทุกย่างก้าวของชีวิตทั้งในด้านความคิดและความประพฤติโดยเริ่มจากหัวใจที่ซึมซับแต่สิ่งดีงามและพยายามปลูกจิตสำนึกให้เข้าถึงแก่นแท้แห่งชีวิตเพื่อแสดงออกทางกายภาพด้วยการปฏิบัติที่เคร่งครัดสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่มีต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้นดังนั้นอิสลามได้สอดคล้องถึงการแสดงออกด้วยหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันและหลักศรัทธาไปสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างแนบแน่นอันกล่าวเปรียบเทียบอิสลามได้ว่าเป็นแสงสว่างที่ทำให้มองเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตได้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะอะลัยกุมสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับที่จบลงไปแล้วนะครับก็คือนางสาวมุตตริฟะห์นะครับมังเดชะนะครับมาพูดมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องการให้คือการได้รับที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนักศึกษานะครับนักเรียนได้ยกนะครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าคอยรุนนัสอัมฟาฮุมลินนัสนะครับมนุษย์ที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับมนุษย์นะครับวันนี้นะครับบรรดาพี่น้องแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับก็คือมนุษย์นะครับที่ก็คือบุคคลที่เข้าอยู่ภายใต้การติดต่อของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาออกร้านนะครับมาออกแรงกายแรงใจนะครับบางคนมาไม่ได้ก็ดุอามานะครับให้งานของเราวันนี้บรรลุนะครับดังจุดประสงค์ก็ถือว่านะครับเข้าอยู่ภายใต้หะดีษของท่านนบีที่บอกว่าคอยรุนนัสอัมฟาฮุมลินนัสครับก็จบไปสำหรับท่านแรกนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ถือโอกาสดีตรงนี้นะครับเป็นเวทีให้กับเธอได้แสดงออกถึงเรียกว่าวิชาการที่เธอได้ร่ำเรียนมานะครับก็ศึกษาอยู่สนวี3 สนวีแล้วหรือปี 6 แล้วนะครับที่เราเรียกกันนะครับก็ขอเรียนเชิญครับนางสาวฮูดาชิมวิเศษขึ้นสู่บนเวทีครับครับก็ก่อนที่เราจะบอกอาจารย์บอกเวลาละหมาดอัสรีนะครับก็เรียนเชิญฮูดานะครับอีกท่านหนึ่งบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรซาลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอบิฮิอัจมาอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมาประสบแก่ท่านพี่น้องทั้งหลายดิฉันจะขอกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องความอดทนเส้นทางสู่สวรรค์ท่านพี่น้องคะมนุษย์ทุกคนล้วนต้องประสบกับบททดสอบในชีวิตด้วยกันทั้งสิ้นแต่บททดสอบของผู้ศรัทธานั้นใหญ่หลวงกว่าและหนักหนาสาหัสกว่าผู้อื่นหลายเท่าทั้งนี้เพราะผลตอบแทนของพวกเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการทดสอบของมนุษย์ว่าอัดดุนยาซิดนุนมุมินีวะจันนะตุนกาฟิรีราวาหุมุสลิมดุนยาคือคุกของมุมินและเป็นสวรรค์ของกาเฟรรายงานโดยมุสลิมอย่างไรก็ดีการทดสอบที่หนักหน่วงที่สุดต่อมุมินผู้ศรัทธานั้นมิได้เป็นการทดสอบในเรื่องปัจจัยยังชีพเพียงอย่างเดียว
แต่การทดสอบที่แท้จริงของมุมินคือบททดสอบพลังอีหม่านที่ยังรากฝังอยู่ในจิตใจของเขาคำว่าอีหม่านหมายรวมถึงการยอมรับและปฏิบัติตามดังนั้นเส้นทางของมุมินที่แท้จริงนั้นคือเส้นทางของการขวนขวายความสมบูรณ์เป็นเส้นทางของการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อค้นหาความโปรดปรานจากพระองค์ท่านฮัสซัน บัสรีได้กล่าวถึงเรื่องอีหม่านไว้อย่างน่าสนใจอีหม่านไม่ใช่เป็นการเพ้อฝันหรือการตกแต่งให้ดูวิจิตรหากแต่มันคือสิ่งที่ยังรากลึกอยู่ในใจและแสดงออกให้เห็นด้วยการปฏิบัติโดยการน้อมรับคำสั่งของอัลลอฮ์แสดงออกตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยความเที่ยงตรงและถูกต้องนอกจากการปฏิบัติความดีแล้วยังต้องละทิ้งและห่างจากความชั่วและสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายการปฏิบัติความดีและความชั่วต้องอาศัยความอดทนเป็นที่ตั้งดังอัลกุรอานได้ระบุไว้ว่ากุนยาอิบาดิลลาดีนาอามานูอิตตะกูรับบะกุมลิลลาดีนาอัสานูฟีฮาดิฮิดดุนยาฮัสนะตุนวะดุลลิลลาฮิวาซิยะตุนอินนามายุวัฟฟาอัสซอบิรูนาอัจรอฮุมบิกอยริฮิซาจงกล่าวต่อปวงป่าผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าพวกเจ้าจงยำเกรงต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าเถิดสำหรับผู้ทำดีนั้นในโลกนี้นั้นเขาก็จะได้รับความดีแผ่นดินของอัลลอฮ์นั้นกว้างขวางนักแท้จริงผู้อดทนนั้นจะได้รับผลตอบแทนที่มากมายโดยไม่ต้องคำนวณองค์การนี้ได้บอกว่าผู้ทำดีจะได้รับผลตอบแทนแม้กระทั่งในโลกนี้ดังกล่าวนั้นเป็นการบอกให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายทราบว่าหากมีอุปสรรคใดๆขวางกั้นก็จงใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งที่กล่าวมาข้างต้นนี้มีปัจจัยร่วมแห่งความสำเร็จอันเดียวกันนั่นคือต้องอดทนผลของความอดทนก็คือผลตอบแทนและผลตอบแทนที่ว่านั้นจะเป็นสิ่งอื่นไปเสียไม่ได้นอกจากสวรรค์วิมานอันนิรันดรแน่นอนยิ่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่สุดยอดแห่งความสำเร็จนั้นสวรรค์อันสถาพรและเส้นทางแห่งสวรรค์ก็คือเส้นทางที่ต้องอาศัยความอดทนมนุษย์ทุกคนล้วนต้องประสบกับบททดสอบในชีวิตความอดทนคือต้นทุนของทางจิตใจที่มนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องมีเพราะวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งที่มนุษย์ถูกสร้างมาก็เพื่อทดสอบว่าเขามีศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือไม่กว่าจะถึงลมหายใจสุดท้ายมนุษย์ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหามากมายผลตอบแทนของพวกเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือสวรรค์อันวิมานอันนิรันดรวะบิลลาฮิตาวฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ قال ما أشكو غرامي يا نور الوجود قال ما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي